25,000 บาทเอาละครับช่วงนี้มาฟังเสียงท่อของโยชิมุระ R11 นะครับซึ่งหลายคนสอบถามเข้ามาว่าท่อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่มีซุ้มเสียงอย่างไรลองฟังกันดูครับและนั่นก็คือเสียงท่ออัน